จากอากาศหนาวมาต่อกันที่เรื่องของพายุกันบ้างครับชัดเจนแล้วนะครับว่าพายุไคตักนั้นไม่น่าจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างของไทยครับโดยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้มีแนวโน้มนะครับน่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่บริเวณของตอนกลางของประเทศมาเลเซียก็อยู่แถวบริเวณของกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนั่นเองนะครับก็จะขึ้นฝั่งในประมาณวันที่ 24 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผลกระทบนั้นอาจจะทำให้บริเวณของจังหวัดที่อยู่ทางที่ติดกับประเทศมาเลเซียนะครับ3จังหวัดภาคใต้นั้นมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นต้องระวังเรื่องของอันตรายที่จะมาจากฝนตกหนักด้วยนะครับเรามาดูพื้นที่กันก่อนครับพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักนะครับอยู่ที่ไหนกันบ้างครับก็คือ4จังหวัดนี้ปัตตานียะลานราธิวาสและสตูลนะครับก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับประเทศมาเลเซียนะครับก็คาดว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้นะครับในช่วงของวันที่ 23-25 ธันวาคมที่จะถึงนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมนั้นระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากกันเอาไว้ด้วยนะครับ